นี้นะคะเราก็จะมาทำสลามนะคะมีอะไรนะอุปกรณ์ดังนี้ค่ะน้ำยาสลามแต่ที่หยิบพวกมาจากบนโต๊ะนะคะไม่รู้น้ำยาสลามค่ะแต่ต้องมาดูกันว่าอะไรเราจะเอาด้วยค่ะแล้วก็วันนี้เราจะมาทำกาแล็กซี่โดยการใช้กากเพชรวันนี้แล้วก็เราจะใช้สีวันนี้เราจะใช้สีไม่เอาอะไรก็ได้ค่ะใช้กลิ่นแคนตาลูปเอาละสีเราจะมาทำสีชมพูกลิ่นแคนตาลูปนะคะมันไม่เข้ากันนะคะมันไม่เข้ากันค่ะแล้วกาวอ่ะนี่เดี๋ยวมามุมนี้นี่นะคะไอ้ต้นจะมาปวดเราจะมาใช้กาวนี้เลยนะคะกาวนี่นะคะคือกาวเปิดแล้วก็ที่คนอยู่ไหนวะที่คนเอาใส่เลยนะใส่เลยนะใส่เลยนะใส่ที่กาวไม่ใส่เลยนะขั้นตอนแรกเราจะมาใส่กาวไปนะคะใส่กาวค่ะมันต้องบีบแรงๆเลยใส่เลยค่ะคุณอุ้มใส่ออกไปเลยค่ะใส่เลยค่ะแล้วก็เปิดฝาออกมาเลยดิวันนี้มาครึ่งวันเว้ยอย่ามาตรงนี้เดินได้ไหมไม่ได้ถ่ายเร็วถ่ายเร็วเนี่ยเราถ่ายค่ะที่เราก็ใส่กาวลงไปแล้วต่อไปเราใส่สีก่อนนะคะจบคลิปคุณก็ไม่ออกสีชมพู1 หยดอย่าใส่กันได้ไหมแล้วก็ใส่ไม่มาเธอแล้วก็ใส่กี่หยดแคนตาลูป2 หยดนะคะโคนแล้ว2 หยดแล้วก็โคนให้มันเข้ากันแล้วก็ต่อมาเรามาใส่กลิตเตอร์ลงไปนะคะกลิตเตอร์ใส่ไม่ต้องเยอะกลิตเตอร์นี้ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะอุ้ยนะเอาใหญ่ถ่ายเองเลยนี่นะคะหลังเราก็มาใส่กลิตเตอร์ลงไปโอเคค่ะได้แล้วไม่ต้องเดี๋ยวเรามาคนให้มันเข้ากันแล้วก็ลองน้ำยาสลามที่หยิบมั่วมานะคะจากบนโต๊ะคุณดูนะว่าคุณมาก็น้ำยาสลามนะคะใครก็ได้ค่ะอันนี้น้ำยาล้างจานหรือนมกดที่เดิมให้เรากินวันนั้นอ่ะน้ำยาสลามอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันเราหยิบมาอะไรนะคะคุณบอกค่ะว้ายนี่นะคะลองดูก่อนนะคะเผื่อมันได้ไม่ได้น่าจะไม่ได้นะแต่ถ้ามันได้เราว่าสีมันสวยมากเลยนะมันจะกลายเป็นตัวกาแล็กซี่มันไม่ได้อ่ะมันต้องใส่ก่อนเดี๋ยวคุณทำอะไรนะนี่ทำมาจากอะไรนี่ไม่เป็นเต็งไม่เจ๋งเปลืองกาวมากเลยอ่ะถ้ามันเต็งนี่จะเปลืองกาวมากไม่เป็นไรค่อยใส่กิสรีนไปเดี๋ยวมันมีหนืดเริ่มหนืดแล้วอ่ะลมชมพูกาแล็กซี่ตอนนี้กลายเป็นลมชมพูกาแล็กซี่ใส่ไปเอาเลยแล้วกันซึ่งบอกได้คำเดียวว่าคลิปนี้นำสลามนมชมพูกาแล็กซี่เจ๋งไม่เจ๋งนะคะว่ามันจะเจ๋งหรือเปล่าใส่สีเพิ่มอีกปะใส่สีเพิ่มอีกนะถ้าไม่สำเร็จตัวใครตัวมันนะคะอันนี้มันชมพูเราจะเอาแดงวันนี้เอาแดงวันนี้อันนั้นคือสีชมพูอ่ะก็ใส่ไปเยอะๆนี่สั่งมาจากไหนอ่ะเราสั่งนะครับอีกหยดนึงว้ายน่าจะหนัก